เมื่อวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 เวลา 11 นาฬิกานาวาเอกยุทธนาเอี่ยมสะอาดรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรและปิดการอบรมหลักสูตรผู้ทำหน้าที่ปกครองในสถาบันการศึกษาสังกัดกองทัพเรือณห้องรามาธิบดีกองบัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งสอ.รฝ.อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี